จะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เพลงจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลเพราะว่าแม่เช็คอากาศแล้วแหละนี่แม่เช็คแล้วก็วันนี้แหละวันเสาร์วันที่ผ่านมาเราก็มีฝนและ1 วันนี้สีฟ้าวันนี้ก็ได้โอกาสไปเที่ยวทะเลลองไปดูลองไปดูก็วันนี้เราจะพาไปหมู่บ้านนะคะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงจากเราวันนี้เราก็รอเวลาว่ามีอะไรจะบ้างจะไปก็เราจะไปแล้วก็นี่ก็ก่อนไปเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าเขาไปแบบไหนนี่ต้องไปคนก่อนแล้วก็ไปต่อก่อนก็เดี๋ยวไปดูในนี้ก็จะไม่มีบอกแบบไฟเราก็ต้องมาเช็คกันที่หน้าสถานก็ไปเรามาลองกินดีกว่าว่าสดจริงไหมแล้วเดี๋ยวแพงจะมาบอกขอตัวไปกินก่อนนะกับวิวแบบนี้เฮ้ยทุกคนแพงมาถึงแล้วกินเสร็จแล้วก็นี้อยู่ริมทะเลให้ดูบรรยากาศนะถีบอ่ะพาไปดูใกล้ๆน้ำใสมากอันนี้ก็ถ้านั่งเก้าอี้ก็จะเสียตังค์นะคะแต่เราไม่นั่งเก้าอี้เราเตรียมอุปกรณ์มานั่งกันได้
อันนี้ก็จะเป็นราคาเก้าอี้เห็นไหมเอ๊ะให้ดูข้างๆเขานี่มันน้อยลงไหนดีอะลงตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวถอดรองเท้าใจเขามากดูหน้าไปก่อนนะหน้าอ้วนๆไปดูเรือใกล้ๆมีอะไรจากวันวิวสวยมากเลยอ่ะโดยเฉพาะตรงนู้นทะเลสวยไหมสวยเนาะดูดิวิวดีเลยเห็นไหมอ่ะทะเลสวยสวยเป็นฮาร์มออนเดอะบีชมาแล้ว ตอนนี้เดินมาอยู่ที่ท่าเรือเฟอร์รี่อยากให้ดูเรือเฟอร์รี่ที่นี่นะคะเรือข้ามฝั่งที่นี่ใหญ่1 ปอนด์ให้ดูเรือแปลกใจมากเรือเฟอร์รี่น่ารักมากเลยอะเฟอร์รี่ที่นี่อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือไปชิลมากเป็นเหมือนชิลมากน่ารักอ่ะก็นี่แหละท่าเรือที่นี่
เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นพวกเรือใบจอดอยู่แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลจะเป็นทะเลนี่ก็5 โมงแล้วเดี๋ยวแพงก็จะกลับลอนดอนเร็วใช้เวลาเดินทาง3 ชั่วโมงก่อนกลับก็เดินเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงว่าจะเดินชมวิวเมืองที่นี่ไปก่อนนะคะรอเวลารถไฟน่าจะพอดีค่ะอันนู้นหาดที่แพงไปเป็นทามนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งนี้ก็หาดที่นี่ยาวมากนี่ก็เดินไปน่าจะอันนู้นหอคอยเดินแค่นี้แล้วกันทุกคนแบตกล้องกำลังจะหมดก็ไม่มีอะไรแล้วแต่แพงเดินกลับสถานีเวลมอสละแล้วเดี๋ยวก็ต่อรถไฟบนมอสแล้วก็ตรงไปลอนดอนเลยบาย